เวลาที่เราพูดถึงการวินิจฉัยทางการแพทย์ทุกอย่างมันมักจะมีความคาดหวังถึงความแม่นยำชัดเจนเสมอเลยนะครับอ่ะฮะคือลองจินตนาการดูนะครับสมมติว่ามีคนแขนหักพอไปเอ็กซเรย์ภาพที่ออกมามันจะเห็นเป็นรอยร้าวสีขาวๆชัดเจนบนฟิล์มดำๆเลยหมอก็แค่ชี้ไปที่ฟิล์มแล้วก็บอกว่ารอยหักอยู่ตรงนี้นะต้องเข้าเฝือกตรงนี้ใช่ค่ะคือมันเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆหักก็คือหักไม่หักก็คือไม่หักมนุษย์เราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะชอบให้ปัญหาทุกอย่างมันมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็มีวิธีรักษาที่ตายตัวแต่ว่าพอก้าวออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเดินเข้ามาในโลกของความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัวหรือว่าที่ทำงานจู่ๆไอ้เครื่องเอ็กซเรย์ที่ว่านั้นก็พังไปสิดื้อเลยครับอือหือจริงด้วยค่ะเราไม่สามารถสแกนสมองใครแล้วบอกได้ว่าอ๋อรอยร้าวในความสัมพันธ์ของคุณเกิดจากเส้นประสาทเส้นนี้ทำงานผิดปกตินะภาพของปัญหาความสัมพันธ์มันเต็มไปด้วยหมอกวันแล้วก็คลุมเครือมากอืมืดแปดด้านเลยล่ะค่ะบางที ๆใช่ครับและนั่นก็คือภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ของเราครับเราจะมาสแกนทะลุหมอกควันเหล่านั้นเพื่อทำความเข้าใจกระบวนการคิดที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ที่พังทลายแล้วก็หาวิธีปลดล็อกมันครับซึ่งข้อมูลที่เราจะนำมาใช้วิเคราะห์เพื่อเป็นเลนส์ส่องทะลุหมอกควันในครั้งนี้นะคะถือว่าครอบคลุมทุกมิติของความสัมพันธ์มนุษย์เลยล่ะค่ะมีอะไรบ้างครับก็จะมีภาพวาดของชายคนหนึ่งค่ะที่เปล่งประกายออร่าสีเหลืองสวมเสื้อยืดสีดำที่มีข้อความทรงพลังเลยว่า Mindset Unlock Fueling Growth and Innovation หรือแปลว่าการปลดล็อกกรอบความคิดขับเคลื่อนการเติบโตและนวัตกรรมค่ะ อ๋อเป็นภาพวาดที่ดูมีพลังมากเลยนะครับแล้วนอกจากภาพวาดนี้ล่ะครับก็จะมีข้อมูลจากเพลย์ลิสต์วิดีโอถึง39 ตอนบน YouTube เลยค่ะ ชื่อซีรีส์ความสัมพันธ์ของคุณธันวาสิคริยะ ซึ่งเจาะลึกมิติความสัมพันธ์แบบกว้างมากโห39 ตอนเลยเหรอครับแค่ดูจากชื่อหัวข้อก็แทบจะครอบคลุมความร้าวฉานทุกรูปแบบแล้วนะครับเนี่ยๆ ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ระดับครอบครัวอย่างรู้สึกเบิร์นเอาท์ในการดูแลผู้สูงอายุ ระดับคนรักอย่างเลิกทั้งที่ยังรัก ไปจนถึงระดับที่ทำงานเลยค่ะ อย่างการจัดการคนท็อกซิกในองค์กร คำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวทันทีเลยก็คือบริบทมันต่างกันขนาดนี้ปัญหาคนแก่ปัญหาคนรักปัญหาเจ้านายมันมีจุดร่วมอะไรบางอย่างที่เหมือนกันซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าครับมีแน่นอนค่ะ ซึ่งเราจะใช้เอกสารบทความเจาะลึกที่เขียนโดยผู้สร้างเพลย์ลิสต์นี้มาเป็นกุญแจไขคำตอบค่ะ เขาอธิบายถึงกลไกทางจิตวิทยาที่เรียกว่า CBT เอาไว้ CBT นี่คือ มันย่อมาจาก Cognitive Behavioral Therapy ค่ะ กลไกนี้ชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหน จุดแตกหักมักไม่ได้มาจากตัวเหตุการณ์หรือทริกเกอร์ตรงๆนะคะ อ้าวแล้วมันมาจากไหนล่ะครับมันมาจากสิ่งที่เรียกว่าความคิดอัตโนมัติค่ะ อืมเอาละลองมาแกะรอยเรื่องนี้กันดูครับทำไมความสัมพันธ์ถึงไม่ได้พังเพราะเหตุการณ์ สมมุติว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น คนทั่วไปมักจะคิดว่าเหตุการณ์นำไปสู่อารมณ์เสียโดยตรงเลยถูกไหมครับใช่ค่ะ เหมือน A นำไปสู่ C เลย แต่ CBT บอกว่าตรงกลางระหว่าง A กับ C มันมี B ซ่อนอยู่ค่ะ นั่นคือวิธีที่เราตีความเหตุการณ์นั้น อ๋อคือเราตีความมันไปเอง แล้วการตีความที่ว่านี้มันเกิดขึ้นตอนไหนครับมันเกิดขึ้นเร็วปานสายฟ้าแลบเลยล่ะค่ะ คือสมองมนุษย์เราทำงานเหมือนเครื่องจักรคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้า เพื่อประหยัดพลังงานแล้วก็ปกป้องเราจากอันตราย ฮะทีนี้พอมีเหตุการณ์เข้ามากระทบปุ๊บสมองจะดึงเอาประสบการณ์เก่าๆมาประมวลผล แล้วสรุปออกมาเป็นความคิดอัตโนมัติทันทีเลยค่ะ ซึ่งพอมันเกิดขึ้นมันก็จุดชนวนให้เกิดอารมณ์รุนแรงนำไปสู่พฤติกรรมตอบโต้ที่ทำลายความสัมพันธ์ได้เลย ฟังดูแล้วมันเหมือนกับการที่เราสวมแว่นตาสีแดงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยยังไงนะคะแว่นตาสีแดงคือสมมุติว่าผมส่งข้อความหาเพื่อนร่วมงาน แล้วเขาอ่านแต่ไม่ตอบ ถ้าสมองผมสวมแว่นตาสีแดงที่เต็มไปด้วยความระแวงอยู่ ผมก็จะมองเห็นแต่อันตราย แว่นตานี้จะทำให้ผมตีความไปเองทันทีว่าเขากำลังโกรธเราแน่อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ๆที่จริงอาจจะมีแค่เขาเปิดอ่านตอนกำลังประชุม หรือกำลังขับรถอยู่ก็แค่นั้นเอง ใช่เลยค่ะ เห็นภาพชัดมาก และความน่ากลัวของการสวมแว่นตาสีแดงนี้ก็คือ เรามักจะปักใจเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นผ่านเลนส์สีแดงนั้น คือความจริงแท้100%เลยค่ะ โหอันนี้น่ากลัวจริงครับ ในเอกสารระบุเลยนะคะ
ว่าอาการนี้คือความคิดที่บิดเบือนค่ะซึ่งมีรูปแบบที่มนุษย์เราเผลอใช้บ่อยมากๆอยู่3รูปแบบหลักๆด้วยกัน3 รูปแบบ แบบแรกนี่ก็น่าจะตรงกับตัวอย่างแชทเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ คือการอ่านใจหรือ mind reading เราทึกทักไปเองว่าเรารู้ทะลุปลุกโปร่งว่าคนอื่นกำลังคิดอะไรอยู่ทั้งที่เขาไม่ได้เอ่ยปากเลยสักคถูกต้องค่ะส่วนแบบที่2คือการเหมาเข่งค่ะำการเหมาเข่งคือเหมาหมดเลยแหละครับ ใช่ค่ะคือการเอาเหตุการณ์แย่ๆแค่ครั้งเดียวหรือจุดบกพร่องแค่จุดเดียวมาขยายผลเป็นข้อสรุปแบบเหมารวมทั้งหมดเลยสมมติมีคนทำงานพลาด1 ครั้งสมองจะตีตราไปเลยว่าคนคนนี้ทำงานไม่ได้เรื่องเลยมักจะทำพลาดเสมอ อืมโดนสรุปไปเลยเนาะแล้วแบบที่3ล่ะครับ แบบที่3คือการมองโลกในแง่ร้ายเกินจริงค่ะ อันนี้เจอบ่อยมาก คือการกระโดดข้ามสเต็ปไปสู่ฉากจบที่เลวร้ายที่สุด ทั้งที่เหตุการณ์เพิ่งจะเริ่มต้นเอง พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ สมมติโปรเจกต์ส่งล่าช้าไป1 วัน ความคิดอัตโนมัติวิ่งไปถึงขั้นว่า บริษัทต้องขาดทุนมหาศาล พวกเราต้องถูกไล่ออก ชีวิตพังทลายแน่ๆ แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห ไปไกลมาก แต่เอ๊ะ ถ้ามองในมุมวิวัฒนาการเนี่ย การที่สมองเราชอบมองโลกในแง่ร้ายเกินจริง มันเคยมีประโยชน์ในยุคเห็นใช่ไหมครับ คือการคิดว่าพุ่มไม้ที่สั่นไหวคือเสือร้าย มันน่าจะช่วยให้บรรพบุรุษเราหนีรอดมาได้ ใช่เลยค่ะ เป็นกลไกการเอาตัวรอดที่ฝังลึกใน DNA เลย แต่ปัญหาคือในโลกยุคปัจจุบันพุ่มไม้ที่สั่นไหว มันไม่ได้แปลว่ามีเสือซ่อนอยู่เสมอไปไงคะ ฮะ มันอาจจะเป็นแค่อีเมลแจ้งเตือนที่ไม่ได้ดั่งใจ ใช่ค่ะ หรือแค่สายตาของเจ้านายที่กำลังเหม่อลอย สมองเรายังคงใช้ระบบเตือนภัยยุคหิน มาจัดการกับความซับซ้อนของความสัมพันธ์ยุคดิจิตอลอยู่ มันก็เลยพังไงคะ พอเข้าใจการทำงานของแว่นตาสีแดงนี้แล้ว เราลองมาดูการทำงานของมันในชีวิตจริงกันบ้างดีกว่าครับ ข้อมูลจากเอกสาร ชี้ให้เห็นการประยุกต์ใช้เลนส์ CBT ใน 2 มิติใหญ่ ๆ คือชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงาน เริ่มที่เรื่องส่วนตัวก่อนเลยดีไหมคะ ดีครับ เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือชีวิตคู่เนี่ย มักจะเป็นพื้นที่ที่อารมณ์พุ่งปรีดได้ง่ายที่สุดเลย ในข้อมูลมีเคสสุดคลาสสิกที่ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง คือเวลาที่คู่ชีวิตลืมวันครบรอบหรือวันสำคัญครับ โอ้โห เคสนี้เจอบ่อยมากค่ะ เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ ความคิดอัตโนมัติแบบเหมาเข่งจะเริ่มทำงานทันทีเลย เสียงในหัวจะตะโกนว่าเขาไม่ใส่ใจแล้ว เขาหมดรักฉันแล้ว แล้วอารมณ์โกรธหรือน้อยใจก็จะตามมาทันทีเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ นำไปสู่พฤติกรรมประชดประชันหรือการประทะกันอย่างรุนแรง แต่ถ้าเราสวมเลนส์ใหม่ด้วย CBT เราต้องหยุดกระบวนการนี้ แล้วถอยออกมามองแบบนักสืบค่ะ วันธรรมดามันยังยืนยันว่าเขาดูแลดี การลืมวันครบรอบมันก็อาจจะเป็นแค่เขางานยุ่งจนลืมดูปฏิทินจริงถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หรืออีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก และมีช่องว่างระหว่างวัยเข้ามาเกี่ยว ก็คือพ่อแม่กับลูกในวัยผู้ใหญ่ค่ะ ๆอันนี้น่าสนใจครับ หลายครั้งที่คนเป็นลูกรู้สึกรำคาญ เวลาพ่อแม่เข้ามาจู้จี้จุกจิกเรื่องการใช้ชีวิต ความคิดอัตโนมัติของลูกมักจะเป็น พ่อแม่ไม่เคยเชื่อใจเลย หรือเขามองว่าเราเป็นเด็กตลอดกาล เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดนึงครับ ค่ะ ได้เลย มาถึงจุดนี้มันมีคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ คือถ้าเราพยายามปรับความคิดว่า การที่พ่อแม่จู้จี้หรือล้ำเส้นเรา มันคือรูปแบบการแสดงความห่วงใยของเขาเนี่ย การปรับความคิดไปในทางบวกแบบนี้ มันคือการหลอกตัวเองให้ยอมรับสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษหรือท็อกซิกหรือเปล่าครับ เรากำลังกลายเป็นคนที่ยอมคนอื่นมากเกินไปไหม นี่เป็นประเด็นที่ชวนให้ฉุกคิดมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นจุดสำคัญที่หลายคนเข้าใจผิดด้วย การเปลี่ยนมุมมองให้เห็นว่าความจู้จี้คือรูปแบบความห่วงใย ไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมให้เขามาล้ำเส้นเราตลอดไปนะคะ อ้าว แล้วเป้าหมายของมันคืออะไรครับ เป้าหมายคือการเปลี่ยนอารมณ์ของเราต่างหากค่ะ ถ้าเราเชื่อความคิดอัตโนมัติว่าเขาไม่เชื่อใจ เราจะโกรธ แล้วก็อาจจะตอบโต้ด้วยการตะคอกหรือหนีหายไปเลย ซึ่งพังทั้งคู่ค่ะ จริงครับ แต่ถ้าเราเข้าใจเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ว่ามันคือความห่วงใยที่แสดงออกผิดวิธี อารมณ์เราจะเย็นลง กลายเป็นความเห็นอกเห็นใจ จากนั้นเราถึงจะสามารถกำหนดขอบเขตกับเขาได้อย่างมีสติและหนักแน่นค่ะ โดยไม่ต้องใช้อารมณ์เกรี้ยวกราดเลย อ๋อ คือเราปรับความคิดตัวเอง เพื่อดับไฟในใจตัวเองก่อน แล้วค่อยจัดการกับพฤติกรรมนั้นด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ขึ้น เป็นการแยกแยะระหว่างเจตนากับวิธีการกระทำออกจากกันนั่นเอง ใช่เลยค่ะ
ทีนี้ขยับมาดูความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องบ้างนะคะ เอกสารพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบเอาไว้ น่าสนใจตรงที่เวลาเห็นพี่หรือน้องประสบความสำเร็จมากกว่า สมองมักจะเผลอทำงานแบบมองโลกในแง่ร้ายเกินจริงทันทีเลยค่ะ ยังไงนะครับ มองโลกร้ายเกินจริงในกรณีพี่น้อง ความคิดที่มักจะดังขึ้นมาคือ เราล้มเหลว พ่อแม่ต้องภูมิใจในตัวเขากว่าแน่ๆ ความคิดนี้แหละค่ะ คือสนิมที่กัดกินความสัมพันธ์ทำให้เกิดระยะห่างระหว่างพี่น้อง อืม แล้วเราจะปรับความคิดยังไงดีครับ การปรับความคิดด้วย CBT คือการมองตามความเป็นจริงค่ะ ว่าทุกคนมีจังหวะชีวิตหรือไทมิ่งที่ต่างกัน การปลดล็อกตรงนี้ช่วยให้เราแสดงความยินดีกับคนในครอบครัวได้จากใจจริง ไม่ใช่แค่ยิ้มแต่ข้างในขมขื่นค่ะ เข้าใจแล้วครับ ย้ายฝั่งมาดูมิติของการทำงานกันบ้างดีกว่าครับ ได้เลยค่ะ ในมิติการทำงานเนี่ยมันมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาอีกขั้น เพราะมันมีเรื่องของอำนาจ ความมั่นคง แล้วก็หน้าตาเข้ามาเกี่ยวด้วย สมมุติในความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง เวลาลูกน้องโดนวิจารณ์ผลงานอย่างหนัก ความคิดอัตโนมัติจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องส่วนตัวทันทีเลยว่า เจ้านายจ้องจับผิดแน่ๆหรือว่ากำลังบีบให้ลาออกหรือเปล่า ซึ่งการคิดแบบนั้นจะทำลายทั้งไฟในการทำงานและสุขภาพจิตไปพร้อมๆกันเลยนะคะ CBT แนะนำให้เราฝึกแยกตัวงานออกจากตัวตนให้ขาดค่ะ แยกงานออกจากตัวตนเหรอครับ ใช่ค่ะ คำวิจัยเหล่านั้นถูกส่งมาเพื่อยกระดับผลงานให้ได้ตามมาตรฐานขององค์กร มันไม่ใช่การโจมตีคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเราค่ะ การแยกแยะข้อเท็จจริงนี้ได้จะช่วยให้เรารับฟังฟีดแบ็กเพื่อนำไปพัฒนาต่อได้โดยไม่แตกสลายค่ะ แล้วถ้าเป็นมุมของคนสอนงานบ้างล่ะครับ อย่างระบบพี่เลี้ยงกับน้องเลี้ยง เวลาพี่เลี้ยงพยายามสอนงาน แต่น้องเลี้ยงไม่ยอมทำตาม หรือว่าขอทำวิธีของตัวเอง ความคิดของพี่เลี้ยงมักจะวิ่งไปหาข้อสรุปแบบเหมาเข่งเลยว่า เด็กรุ่นนี้ดื้อ ไม่ฟังใคร ไม่เคารพประสบการณ์ของคนอ่าวน้ำร้อนมาก่อน ทั้งที่ในความเป็นจริงนะคะ สิ่งที่น้องเลี้ยงต้องการอาจจะแค่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับลองผิดลองถูกด้วยตัวเองค่ะ พวกเขาต้องการเรียนรู้จากการลงมือทำพี่เลี้ยงจำเป็นต้องปรับมุมมองใหม่ว่า หน้าที่ที่แท้จริงคือการประคอง ไม่ใช่การควบคุม ประคองไม่ใช้ควบคุม เป็นคำที่กระตุกความคิดได้ดีมากครับ แต่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมก็ยังมีข้อสงสัยเดิมผุดขึ้นมาอีกแล้วครับ ค่ะ ว่ามาได้เลย การที่เราต้องคอยมานั่งแยกแยะว่าคำด่าของเจ้านายคือการติเพื่อก่อ หรือต้องมาคอยปรับความคิดให้เย็นลงเวลาคนอื่นทำพฤติกรรมแย่ๆใส่เราในที่ทำงาน สรุปแล้ว CBT มันไม่ใช่การยอมรับสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษจริงๆหรอครับ อ้างอิงจากบทสรุปในเอกสารอย่างชัดเจนเลยนะคะ CBT ไม่ใช่การยอมคนอื่นเสมอไปค่ะ และไม่ใช่การยอมจำนนด้วย ถ้าไม่ใช่การยอมจำนนแล้วมันคืออะไรล่ะครับ มันคือการรักษาความสงบในใจ เพื่อให้เราใช้สติในการแก้ปัญหา แทนที่จะใช้อารมณ์ค่ะ เราไม่ได้หาข้ออ้างให้เจ้านายท็อกซิกนะคะ แต่เรากำลังรักษาความสงบในจิตใจตัวเอง เพื่อจะได้เลือกวิธีตอบโต้ที่ฉลาดที่สุดต่างหากมันเป็นเรื่องของการควบคุมสิ่งเดียวในโลกที่เราควบคุมได้จริงๆ นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ อ๋อ เคลียร์เลยครับ มันคือการชิงพื้นที่การตัดสินใจกลับมาเป็นของเรา ทีนี้หากการปรับความคิดไม่ใช่การยอมแพ้ แล้วเราจะลงมือทำจริงได้อย่างไรนำผู้ฟังไปสู่การแกะรอยขั้นตอนปฏิบัติ 5 ข้อ ผ่านกรณีศึกษาในที่ทำงานกันครับ ใช่ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเรามาดูเรื่องของการและเมย์กันค่ะ การเป็นผู้จัดการส่วนเมย์เป็นลูกน้อง เรื่องมีอยู่ว่าเมย์ส่งงานล่าช้าหลายครั้งมาก ซึ่งถ้าปล่อยให้วงจรเดิมทำงาน การก็คงโมโหแล้วเรียกเมย์มาด่ากลางออฟฟิศไปแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ แต่ถ้าการใช้ระบบ 5 ขั้นตอน ขั้นแรกเลยคือจับอารมณ์ตัวเองให้ทันค่ะ เมื่อการเห็นงานส่งช้า ความคิดอัตโนมัติวิ่งเข้ามาเลยว่าเมย์ขี้เกียจและลองดี การต้องรับรู้ถึงความโกรธของตัวเองให้ทันก่อน นี่คือสัญญาณให้หยุดค่ะ พอจับอารมณ์ทันแล้วก็มาสู่ขั้นที่ 2 คือการตรวจสอบหลักฐาน ด้วยกระบวนการตั้งคำถามแบบ Socratic questioning ถูกไหมครับ ใช่ค่ะ ตรงนี้น่าสนใจมาก สมมุติถ้าผมเป็นการ ผมคงต้องเริ่มเถียงกับตัวเองในหัวแล้วว่า เดี๋ยวนะที่คิดว่าเมย์ขี้เกียจเนี่ย มีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนบ้าง ลองย้อนไปดูแฟ้มงานเก่าๆ เดือนที่แล้วเมย์ก็เพิ่งอยู่ดึกปั่นโปรเจกต์จนเสร็จนี่นาไม่เคยเกี่ยงงานเลย แล้วมันมีเหตุผลอื่นอีกไหมที่ทำให้คนคนหนึ่งทำงานช้าลงกระทันหัน
พอเกิดคำถามนำทางแบบนี้สมองจะหลุดจากกรอบแว่นตาสีแดงทันทีเลยค่ะ แล้วเข้าสู่ขั้นที่ 3 คือปรับเปลี่ยนความคิดให้สมดุล การเริ่มเปลี่ยนความคิดจากเมย์จงใจลองดี กลายเป็นเมย์อาจมีปัญหาบางอย่าง และนั่นก็นำไปสู่ขั้นที่ 4 และ 5 คือลงมือทำในรูปแบบใหม่ หรือเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นเองครับ แทนที่จะเดินไปทุบโต๊ะ การเลือกใช้วิธีสื่อสารอย่างเห็นอกเห็นใจ เดินไปถามถ่ายว่ามีอะไรติดขัดตรงไหนไหม แล้วผลลัพธ์ก็คือเมย์ยอมเปิดใจเรื่องที่ลูกป่วยหนักค่ะ การจึงสามารถรักษาทั้งทีม และรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้ ลองนึกดูสิคะ ถ้าการด่าออกไปแต่แรก งานก็ไม่ได้แก้ แถมยังทำลายขวัญกำลังใจคนที่กำลังวิกฤตอีก สรุปแล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรกับเราครับเนี่ยผมขอยกภาพวาดที่เป็นแหล่งข้อมูลของเราขึ้นมาเปรียบเทียบเลยนะครับชายสวมเสื้อยืด Mindset Unlock Feeling Growth and Innovation ยืนท่ามกลางออร่าสีเหลือง สิ่งที่การทำเนี่ยคือการปลดล็อกกรอบความคิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ จริงที่สุดเลยค่ะ ซึ่งมันทำให้เกิดนวัตกรรมในการบริหารคน เกิด growth and innovation แทนที่จะใช้วิธีด่าทอแบบเดิม ใช่ค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ของเรื่องนี้ โดยเน้นย้ำแก่นแท้จากเอกสารเลยก็คือ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้เสมอไปค่ะ แต่เราเปลี่ยนวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับเขาได้ และนั่นแหละค่ะที่จะเปลี่ยนวิธีที่เขาปฏิบัติกับเราในที่สุด ซึ่งถ้าเรารวบรวมแนวคิดจากการเจาะลึกทั้งหมดนี้ ประกอบเข้ากับข้อความจากเพลย์ลิสต์วิดีโอต้นทาง จะเห็นเลยว่าความสัมพันธ์ที่ถูกต้องและเหมาะสม จะนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่า พันธกิจไร้พรมแดนครับ พันธกิจไร้พรมแดนฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ใช่ครับ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้มันต้องเริ่มต้นที่จิตใจครับ การเท่าทันความต้องการและอารมณ์ของตนเองเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเลย ดังนั้นนะคะ ในครั้งต่อไปที่รู้สึกจี๊ดในใจ หรือเกิดความขัดแย้ง ไม่ว่าจะกับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงาน ลองถอยออกมา1 ก้าวเพื่อเป็นนักสืบที่คอยจับตาดูความคิดอัตโนมัติของตัวเองดูนะคะ ถือเป็นทางลัดสู่การทำความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ได้คิดต่อกันครับ คำถามว่าอะไรคะ ถ้าความคิดอัตโนมัติของเราในปัจจุบันถูกสร้างมาจากประสบการณ์ทั้งหมดในอดีต เป็นไปได้ไหมครับว่า ความเชื่อหรือบาดแผลบางอย่างในวัยเด็กกำลังแอบเขียนบทละครให้เรากลายเป็นผู้ร้าย ในความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดณขณะนี้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย โอ้โห เป็นประโยคทิ้งท้ายที่กระตุกต่อมคิดได้แรงมากเลยล่ะค่ะ ต้องกลับไปสำรวจตัวเองด่วนๆเลยนะคะเนี่ย หวังว่าการสำรวจข้อมูลอย่าเหมือนอย่างไรครั้งนี้ จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกคนได้นะครับ ขอบคุณที่มาร่วมดำดิ่งเจาะลึกไปด้วยกันสำหรับ The Deep Dive วันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ